นับจากนี้เราสองคนก็ต่างคนต่างอยู่ เรื่องของเมื่อวานอะเดี๋ยวมันก็จบไปแต่เรื่องเมื่อวานอะไม่ใช่เรื่องที่พี่อยากให้มันจบไปนะ ในเรื่องนี้ของขวัญเป็นหนึ่งตัวละครสำคัญที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับโศกนาฏกรรม แล้วก็ความเกลียดชังครั้งนี้ค่ะโดยที่ของขวัญเนี่ยเหมือนเป็นคนที่รับในสิ่งที่พี่ทำไว้ นี่ของขวัญเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของพวกเรา พี่สาวเธอครูสุธิรักษ์ฆ่านักเรียนโรงเรียนนี้ตาย พวกเรารู้ประวัติของเธอหมดแล้วแหละ ในความคิดของตูของขวัญเป็นเด็กที่น่ารักเรียบร้อยเนาะเพราะว่าด้วยความที่บ้านก็มีเรื่องทำให้เราค่อนข้างที่จะเก็บตัวแล้วก็ไม่อยากให้พ่อแม่หนักใจค่ะอร่อยไหม ผมอยากทำทุกอย่างที่พี่ชายของผมไม่ทันได้ทำครับ ภูเขาก็จะเป็นเอาภูเขาในเวอร์ชั่นผมแล้วกันภูเขาก็จะเป็นคนที่นิ่งๆเหมือนมีเรื่องในใจตลอดเวลามีบาดแผลบางอย่างในใจที่ถูกเก็บไว้มาโดยตลอด และค่อยๆแสดงมันออกทีละนิดแต่ว่าโดยคาแรคเตอร์ที่จะเห็นแบบพื้นๆเลยก็คือนิ่งเลยเป็นตัวแทนของเด็กคนหนึ่งที่ต้องแบกอะไรไว้ในชีวิตมากมายในช่วงเวลา10 ปีที่ผ่านมาที่เขาถูกดำเนินชีวิตมาพี่ชายของเราโดนพี่สาวของขวัญฆ่าเราก็ไม่รู้ว่าฆ่าเพราะอะไรหรืออะไรยังไงนั่นแหละมันเป็นบาดแผลและเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดตั้งแต่ภูเขาเกิดมาจนถึงทุกวันนี้มันเปลี่ยนจากภูเขาเด็กน่ารักกลายเป็นภูเขาอีกคนหนึ่งที่กลายเป็นคาแรคเตอร์แบบที่ผมแสดงออกไปในทุกวันนี้เลยมีเพียงแมกไม้โอบลมหายใจของสองเรารับบทเป็นไม้ครับผมเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดตลอด10 ปีของเรื่อง10 Year Ticket นี้เลยเป็นคนรู้สึกแต่ไม่พูดเป็นคนนิ่งเป็นคนแบบว่าแข็งแสดงออกว่าไม่เป็นไรแต่จริงๆข้างในเป็นคนที่เหมือนใช้ความรักเป็นตัวนำในการกระทำของทุกอย่างเป็นไงเจอเอฟเฟกต์ครั้งแรกครับสนุกเราแต่เหนื่อยทีมงาน ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหม ครอบครัวของขวัญนะคะจะเป็นครอบครัวที่เป็นฟิลเหมือนข้าราชการเนาะด้วยความที่คุณพ่อเป็นผอโรงเรียนแล้วก็คุณแม่เป็นพยาบาลค่ะพี่สาวก็เหมือนเดินตามรอยคุณพ่อก็คือเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนเดียวกันค่ะเล่นเป็นสุดที่รักเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นในการตัดสินใจต่างๆของเราในการไม่พูดของเราเป็นคนอ่อนโยนที่ไม่อ่อนแอคนหนึ่งก็คือเป็นคนที่จริงๆก็เรียบร้อยค่อนข้างจะไม่ได้มีความฝันไม่ได้มีอะไรเป็นของตัวเองเท่าไหร่ทำตามที่พ่อแม่บอกเป็นพี่สาวไม่ได้มีวิลของตัวเองแต่ว่าพอได้มาเจอหมายเนี่ยก็ได้รู้สึกว่าชีวิตมันมีอะไรเยอะแยะเลยเธอทำให้ฉันรู้จักตัวเองมากขึ้นลูกชายของคุณเสียชีวิตแล้วครับไม้ตื่นไอ้ไม้หนูฆ่าเขาเอง ลูกมาฆ่าลูกกูทำไมไอ้ไม้ก็หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะคุณพ่อก็เหมือนออกจากการทำงานเนาะไม่ได้เป็นผอแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แม่ก็ออกจากการเป็นพยาบาลด้วยเหมือนกันค่ะพอพี่สาวเราถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกรแล้วเนี่ยเราก็โดนสังคมรังเกียจทั้งครอบครัวเลยแหละทำให้เหมือนเราต้องย้ายบ้านหนีเรื่อยๆรวมถึงของขวัญเองก็ต้องย้ายโรงเรียนตั้งแต่เด็กเลยอะไรเงี้ยค่ะจนมันอยู่ในจุดที่ไม่ย้ายไปไหนแล้วก็กลายมาเหมือนเป็นเรียนด้วยตัวเองมากกว่าแล้วก็ความฝันก็คือตั้งใจที่อยากจะกลับไปเรียนแล้วก็สอบเข้าที่โรงเรียนเดิมกับที่คุณพ่อกับพี่สาวเคยอยู่แต่หนูไม่ได้อยากไปอะทุกอย่างมันก็เลยจะดีขึ้นแล้วอะจริงๆเป็นครอบครัวที่น่ารักนะคะถ้าไม่เจอปัญหาชีวิตซะก่อนชีวิตค่อนข้างโอเคเลยนะคือเหมือนกับว่าเป็นพยาบาลทุกอย่างเรียบร้อยดีอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องมาเจอเหตุการณ์นี้แหละค่ะที่ทำให้เราชีวิตเราเปลี่ยนไปและเปลี่ยนไปเป็นระยะซึ่งมันจะพีคขึ้นเรื่อยๆซึ่งต้องติดตามชมว่ามันพีคยังไงพีคในพีคเรียบแบบนี้แหละค่ะยากมาก
ดราม่าขนาดนี้เนี่ยนานๆจะเจอทีนะจะต้องบอกตรงๆว่ามันได้เข้าถึงตัวคาแรคเตอร์ที่แท้จริงของมนุษย์ว่ามันเป็นยังไงกับการที่คนเราที่มันโดยเฉพาะคาแรคเตอร์ของผมนะครับเป็นคนที่ฐานะดีมาตอนต้นเลี้ยงลูกมีความเอาใจใส่กับที่บ้านมาพอมันเกิดปัญหาชีวิตมาซึ่งทุกคนมันเกิดปัญหาชีวิตแบบนี้แล้วเนี่ยแต่อันนี้มันหนักมากมันพาครอบครัวตกต่ำต้องย้ายบ้านต้องอยู่อย่างลำบากอยู่แบบกับสังคมไม่ได้เนี่ยว่ามันค่อยๆกดดันเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันดึงสิ่งที่อยู่ในลึกๆความรู้สึกของนักแสดงออกมาแล้วก็ท้าทายดีครับมันพาลูกไปไหนลูกไปไว้ใจคนแบบนี้ได้ยังไงฉันบอกเธอแล้วไงว่าอย่าให้ลูกชายเธอมายุ่งกับลูกสาวฉันอีก พูดถึงภูเขาจะเป็นเหมือนพี่ชายที่เราสนิทแล้วก็มีความทรงจำดีๆอะไรด้วยตอนเด็กๆค่ะเขาเป็นคนที่อยู่ในช่วงเวลาที่เราต้องการใครสักคนหนึ่งในตอนเด็กนะคะแล้วเขาก็เทคแคร์ดูแลเราเหมือนทำให้เราค่อนข้างมองเขาพิเศษตั้งแต่เด็กอะค่ะจนเหมือนมันเกิดเรื่องขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนมันเปลี่ยนไปโคตรเหนื่อยเลยครับ ไม่คือซีนดราม่าระหว่างผมกับตัวนะอย่างที่รู้กันว่าตัวของขวัญเป็นคอนฟลิกต์ของภูเขาอยู่แล้วเพราะว่าพี่สาวของขวัญมาฆ่าพี่ชายเราทีเนี้ยเรา6 ขวบแล้วไม่รู้เรื่องเราก็พานไปเกลียดของขวัญทั้งที่โตมาด้วยกันแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาเป็น10 ปีทั้งความเจ็บความแค้นหรือแม้กระทั่งความที่เรารักน้องแล้วทำไมพี่เขาต้องมาทำอย่างนี้กับพี่เราวะมันเป็นสิ่งที่สั่งสมมาตลอด10 ปีแล้วเวลาที่เราเล่นดราม่ากันแต่ละครั้งทุกครั้งที่ผมเห็นหน้าของขวัญมันจะมีความอิมแพกอะไรบางอย่างแต่ขึ้นอยู่กับว่าบริบทของซีนนั้นมันดำเนินไปถึงตอนไหนของเรื่องนะแต่มันจะมีความที่แบบดราม่าอุ่นๆกลุ่นๆน้อยๆอยู่เสมอแม้กระทั่งการเดินผ่านกันโอ้เป็นคนเก่งมากๆค่ะตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยตั้งแต่ถ่ายไพลอตเราคุยกันตั้งแต่วันถ่ายไพลอตว่าเรามาทำเรื่องนี้ให้มันแบบดีสุดๆไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะขอน้ำให้นักแสดงจ้าแรกสุดเลยอะครับถ้าดูจากในทีเซอร์เทรลเลอร์อะไรเงี้ยก็จะมีภูเขาเวอร์ชันเด็กที่เป็นน้องภูซึ่งอันนั้นก็จะเป็นแบบเหมือนกลุ่มเด็ก4 คนที่อยู่บ้านใกล้ๆกันในต่างจังหวัดแล้วก็ที่บ้านก็ช่วยกันทำธุรกิจกันอะไรเงี้ยก็ในกลุ่มเด็ก4 คนเนี่ยก็จะมีของขวัญภูเขาลูกโซ่แล้วก็พี่พลูค่ะก็พี่พลูนะคะพี่พลูเป็นพี่คนโตของกลุ่มก็เป็นเหมือนพี่ชายที่คอยอยู่ตรงนี้เสมอไม่ว่าเราจะไปไหนเราหันกลับมาเราจะเชื่อใจเลยเสมอว่าเขาจะยังอยู่ที่เดิมเขาจะยังเป็นพี่ชายคนนี้ของขวัญอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะดราม่าหนักมากดราม่าสุดๆร้องไห้ทุกวันนางเอกของเรานะไม่ใช่ตัวเรานะตัวเราก็มีบ้างแหละแต่ว่านางเอกของเราคือที่สุดไอตัวมาร้องไห้ทุกวันครอบครัวออฟเนี่ยก็จะไม่เหมือนครอบครัวอื่นตรงที่ออฟโตมากับตากับยายตาออฟเนี่ยก็เล่นกับนายโย่งแล้วก็คุณยายเนี่ยก็เป็นอานิตที่ให้เสียงโนมิตะคนนั้นแหละครอบครัวของพลูก็จะเป็นครอบครัวที่ก็จะมีความใจดีเพราะว่าคุณตาก็แก่แล้วคุณยายก็แก่แล้วก็จะเป็นคนใจดีคอยช่วยเหลือทุกอย่างอะไรแบบนี้ครับแล้วก็น่าจะได้นิสัยจากคุณตาคุณยายมาแล้วก็take action กับทุกคนเป็นแบบนั้นหมดเลยว่าทุกคนมีอะไรเราสามารถช่วยเหลือได้เราก็จะช่วยนะครับมึงกำลังรักของขวัญใช่ไหมใช่ถ้ารักจริงก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นเพราะพี่จะแทนที่แกได้ตลอดเวลาพลูเป็นตัวแทนของคนอบอุ่นเป็นคนที่เสียสละเป็นคนที่จะห่วงตัวเองเป็นอันดับสุดท้ายครับแล้วก็จะนึกถึงตัวเองเป็นอันดับสุดท้ายอยากให้คนรอบข้างมีความสุขมากที่สุดแล้วอะไรที่มันไม่ดีหรืออะไรที่ตัวเองแบบสามารถเก็บเอาไว้ได้ก็จะเก็บเอาไว้โดยไม่บอกคนอื่นเลยพลูก็เป็นพี่ชายคนที่โตที่สุดในกลุ่ม4 คนครับก็มีออฟมีตูมีโอมแล้วก็มีวิวครับที่เป็นกลุ่มกันแล้วก็เราก็เหมือนเป็นพี่ใหญ่ในกลุ่มนั้นแล้วก็พอโอมเนี่ยเสียพี่ชายจริงๆไปที่ชื่อไม้ครับพลูเนี่ยก็ออกไปรับหน้าที่เ
เป็นพี่ชายแทนพี่ไม้ให้ภูเขาเอง ตัวละครภูอ่ะเขาเป็นคนที่อบอุ่นห้อมล้อมน้องๆซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะในทีม MTV นะพี่ออฟก็เป็นอย่างนั้นและในเรื่องนี้พี่ออฟก็เป็นอย่างนั้นหรือแม้กระทั่งในกองถ่ายเขาก็เป็นอย่างนั้นพี่ออฟเป็นคนตั้งใจมากๆคนหนึ่งเลยในการถ่ายทอดพี่พลุออกมาแล้วก็ทำให้เราแวบเชื่อจริงๆว่านี่คือพี่พลุคนอบอุ่นไม่ใช่พี่ออฟรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าของขวัญจะย้ายมาเรียนที่เนี่ยน้องเราไม่ได้ฆ่าใครตายนะเว้ย ทำไมไอ้ภูเขามันต้องทำให้คนรอบข้างลำบากกันขนาดนี้ด้วยวะค่ะคนต่อไปในกลุ่มก็คือลูกโซ่นะคะลูกโซ่ก็คือเป็นพี่สาวคนหนึ่งรองมาจากพี่รักพอเราไม่มีพี่รักแล้วเราก็มีเหมือนลูกโซ่ที่เป็นพี่สาวที่ไม่เหมือนพี่สาวอะเนาะเหมือนพี่ชายคนหนึ่งลูกโซ่จะมีความห้าวแล้วก็ปกป้องเราอีกคนหนึ่งเลยค่ะเป็นสายบวกละกันถ้าอยู่กับลูกโซ่ก็ไม่มีใครมาทำอะไรเราได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกโซ่จะเป็นคนห้าวๆจะจริงใจรักแบบคนรอบตัวมากรักทุกคนแคร์ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ลูกโซ่มีนิสัยแบบนี้เพราะว่าโตมากับพ่อคนเดียวค่ะพ่อเป็นคนเลี้ยงคนเดียวเลยลูกโซ่ก็เลยจะมีความแมนๆพ่อของลูกโซ่คือชื่อว่าพ่อโอค่ะหรือว่าพี่อ่ำอมรินทร์สนิทกับพ่อมากพ่อเป็นทุกอย่างให้ลูกโซ่เลยในเรื่องเป็นพ่อลูกที่สนิทกันมากมีฉากหนึ่งมีความเป็นกันเองถึงขนาดเรียกพ่อว่าไอโอตัววิวอะคิดว่าลูกโซ่สนิทไปถึงขั้นนั้นสนิทถึงขั้นที่ไม่ต้องเรียกพ่อว่าพ่ออะเหมือนเขาเลี้ยงดูเรามาแบบเพื่อนจริงๆอะเป็นทุกอย่างแบบเลี้ยงมาคนเดียวอะแล้วเลี้ยงลูกสาวอะแล้วพ่อก็อาจจะไม่รู้เรื่องผู้หญิงเยอะขนาดนั้นจนแบบทำให้กลายมาเป็นลูกโซ่ในวันนี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันสนิทพอที่จะไม่ต้องเรียกว่าพ่อแล้วพี่ฝนพุ่งกลับก็ชอบก็เลยเรียกไอโอมาตลอดเลยค่ะพ่อโอก็เป็นหนึ่งในตัวละครรุ่นผู้ใหญ่รุ่นพ่อนะครับที่มีความสัมพันธ์กับเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันก็ในเรื่องก็จะมีเพื่อนที่ชื่อสันติมีเพื่อนชื่อสมเกียรติก็เป็นเพื่อน3คนที่สนิทกันต่างคนต่างมีครอบครัวกันแล้วก็ยังมีความรักให้กันตั้งแต่เด็กๆมาจนโตมาจนถึงรุ่นลูกก็ยังมีความรักให้กันจนมามีเรื่องที่นำให้เกิดไปสู่ความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันและเรื่องราวเหล่านั้นก็ดำเนินไปในเหตุการณ์ของลูกๆหลานๆของเราที่มันโตขึ้นมาจากเด็กๆจริงๆแล้วทุกตัวละครก็จะเหมือนกับเกี่ยวโยงกันหมดแล้วนะฮะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเรียกว่าครอบครัวใหญ่ครอบครัวนึงเลยนะฮะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวของเพื่อนกันแล้วมันก็จะมันเกี่ยวเนื่องกับลูกหลานที่เราสนิทกันมีความสัมพันธ์ต้องไปดูในตัวละครในรายละเอียดดีกว่าครับผมครับเท่าที่ผ่านมาที่เล่นหนังเล่นละครมาก็20-30 ปีนี่คือหมายถึงว่าเรื่องนี้หินสุดๆแล้วก็มีนักแสดงที่เยอะมากนักแสดงรุ่นใหญ่ที่เยอะมากนะโยงอันนิดพี่อ่ำพี่ต่ายเพนพักพี่กี้นิโคพี่อั๋นพี่แบงค์พี่ก้อยอีกโอ้โหแต่ละคนคือที่สุดยอดเยี่ยมเลยครับทุกคนมีเรื่องราวหมดมีอดีตหมดปัจจุบันแล้วอดีตมันก็จะตามมาถึงปัจจุบันแล้วก็จะมาทำอะไรกับพวกเราความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวระหว่างแต่ละครอบครัวเรื่องที่แล้วมันคือเจนแม่นะคะทุกสิ่งอย่างที่อยู่ตรงเนี้ยมันมีอดีตปัจจุบันอนาคตแล้วมันก็มีบ้านเราบ้านเขาเกี่ยวกันหมดลูกจะรักใครก็ได้ให้อภัยใครก็ได้แต่ไม่ใช่บ้านนี้ไม่ใช่ครอบครัวนี้เพราะอะไรหนังรักเรื่องที่แล้วมันพูดถึงเรื่องของความรักเรื่องของความรู้สึกตัวรัญญาเองก็มีความรักในมุมมองของรัญญาครอบครัวมันมีหลายมุมซึ่งใครจะมองมุมไหนเรารู้สึกว่าในทุกๆความสัมพันธ์ในทุกๆเรื่องราวของชีวิตคนนะคะไม่ว่าแต่ละคนมันจะเดินทางไปแบบไหนมันมีเรื่องราวให้น่าจดจำกันทั้งนั้นไม่ว่าเรื่องนั้นมันอาจจะแย่หรือว่ามันอาจจะดีมันเป็นวัคซีนที่ดีให้กับตัวของเราได้เสมอเมื่อทุกครั้งที่เรานึกถึงเรื่องที่แย่มันก็เป็นแรงผลักดันให้เราเดินไปข้างหน้าเมื่อเรานึกถึงเรื่องที่ดีมันก็เป็นฟีลกู๊ดที่ทำให้เรามีพลังที่อยากจะทำอะไรขึ้นไปอีกแต่มันก็จะมีความเบาของครอบครัวของตัวละครตัวอื่นอย่างตาโยกับยายปุ้มแล้วก็อีกบ้านหนึ่งบ้านที่เป็นบ้านพ่อโอ
กับไอโซ่เนี่ยผมว่าแต่ละบ้านมันก็พอมันผ่านเรื่องดราม่าของ2ครอบครัวของสันติแล้วก็สมเกียรติของพี่แบงค์กับพี่อั๋นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีครอบครัวเนี่ยที่จะคอยปณีประนอมคอยประคับประหงมความเป็นเพื่อนเป็นพวกกันให้มันกลับมามีความสุขให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย พี่บอกเลยว่าคาแรคเตอร์เนี้ยคนที่ดูละครคนที่ติดตามผลงานพี่เนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นในคาแรคเตอร์นี้เอาพูดแค่นี้ดีกว่านะ ในแง่มุมมองของพี่นะคะพี่ว่ามันน่าจะให้แง่ถึงความครอบครัวแล้วก็อีกอันหนึ่งคือคำว่าเพื่อนทั้งสองเจนเลยเจนพี่กับเจนเด็กๆจะมีตรงนี้มีข้อคิดให้กับคนที่ได้ดูว่าการที่เราความรักระหว่างเพื่อนความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนมันคืออะไรแบบไหนยังไงรู้สึกแปลกใหม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าโลเคชั่นที่เราไปถ่ายเนี่ยค่ะก็จะเป็นฟีลแบบต่างจังหวัดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เราได้เห็นกิมมิกอะไรเล็กๆน้อยๆจากพี่ฝนเยอะมากค่ะในเรื่องของวัฒนธรรมเนาะที่มันแบบว่าย้อนยุคแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่เราไม่ได้เห็นมานานอย่างฟิล์มหรือว่าแบบหนังที่เป็นฟิล์มหนังกลางแปลงอะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกลับมาก็น่าสนุกค่ะแล้วก็คิดว่าคนดูน่าจะชอบด้วยค่ะสิ่งที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยคือหนังกลางแปลงไม่เคยรู้ว่ามันเป็นยังไงไม่เคยมีโอกาสได้ดูจนมามีเรื่องเนี่ยก็ค่อยๆเข้าใจหรือแม้แต่โรงหนังstand alone ที่ก่อนที่จะมีซีนีมาในปัจจุบันอย่างเงี้ยครับก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันคืออะไรจนได้ไปเห็นบรรยากาศของจริงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว้าวครับมันเป็นความสนุกสมัยก่อนที่เราแบบโตมากับอะไรแบบเนี้ยครับชอบดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนครับคนเขาจะไปบ่นกันแล้วแก้บนด้วยการเอาหนังกลางแปลงมาฉายแล้วก็ไปนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันสนุกตรงที่ว่ามันจะมีของกินอะไรสมัยก่อนมาให้เรากินเยอะมากแล้วตอนที่เราเรียนมหาลัยเราก็เรียนเกี่ยวกับหนังด้วยแล้วเราก็ศึกษาว่าหนังกลางแปลงมันมีฟิล์มกี่อย่างอะไรอย่างเงี้ยครับศึกษาไว้ก่อนที่จะมาเล่นเรื่องนี้นะภาพรวมของเรื่องนี้ผมอยากให้ดูที่ตัวเรื่องเป็นหลักครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีปมของตัวเองแต่ละคนก็จะมีเหตุการณ์ของตัวเองแล้วก็จะโตมาจากครอบครัวแบบนี้ที่ไม่เหมือนกันแต่อยู่ด้วยกันเราจะปรับตัวกันยังไงเรามีเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมว่าเรื่องราวในเรื่องนี้เข้มข้นมากๆครับมันก็เป็นหนังรักจริงๆหมายถึงว่ามันก็เป็นหนังรักที่มีความอุ่นอยู่ในนั้นด้วยพอย้อนกลับไปดูเมื่อไหร่มันก็เป็นความรักที่แบบบางอย่างอาจจะไม่ถูกต้องอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วความรักมันก็สวยงามในตัวของมันเองอะไรเงี้ยผมคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้คงได้เห็นการดำเนินชีวิตของตัวละครในแต่ละตัวละครการที่มนุษย์คนหนึ่งเจอเรื่องราวหลายๆเรื่องราวหรืออะไรก็ตามที่มันมีผลกระทบต่อตัวเองอันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่ภูเขาเพราะตัวละครอื่นก็มีเรื่องราวในแบบของเขาที่หนักและเข้มข้นไม่ต่างกันและวิธีการจัดการวิธีการดีลกับปัญหาเหล่านั้นหรือวิธีการก้าวข้ามผ่านไปหรือ mindset ว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงในการเรียนรู้ชีวิตของคนหนึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจมากแต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือมันไม่ใช่แค่คนคนเดียวไงมันทุกตัวละครที่มีแคสทุกตัวละครที่เราได้เห็นเขาแบบสตอรี่เล่นกันมีหมดทุกคนมีหมดอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากให้รอดูก็ซีรีส์เรื่องนี้ถ้าดูแค่เผินๆอาจจะคิดว่าเป็นซีรีส์ดราม่าครอบครัวความรักเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วในตัวเรื่องมันมีอะไรหลายอย่างเยอะมากๆที่มันลึกซึ้งแล้วก็สวยงามมากๆค่ะทั้งบทแล้วก็คีย์อะไรต่างๆที่ผู้กำกับตั้งใจใส่เอาไว้ในคำพูดแต่ละคำแต่ละประโยคมันถูกพิจารณามาหมดแล้วแล้วก็มันถูกคิดมาหมดแล้วว่าความสวยงามของภาษาแล้วก็สิ่งที่มันถ่ายทอดถึงกันทุกประโยคมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากทุกคนเดินทางไปกับพวกเราทุกคนในหนังรักเรื่องที่แล้วมาดูหนังรักของพวกเรากันว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและเติบโตไปพร้อมกับตัวละครเติบโตไปพร้อมกับพวกเราเดินทางไปด้วยกันฝากด้วยนะครับ10 Years Ticket หนังรักเรื่องที่แล้วครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีนะคะ 20:30 ทางช่อง GMM 25 ค่ะและดูย้อนหลังได้ที่แรกนะคะที่ True ID เวลา 4:30 นะคะเริ่มวันแรกแล้วค่ะวันที่ 14 ธันวาคมนี้นะคะฝากด้วยนะคะมีเพียงแมกไม้โอบลมหายใจของสองเราลมหายใจที่แสนรัก
ยบดังสุดที่รักลูกชายของคุณเสียชีวิตแล้วครับ ไปตื่นไอ้ไม้ หนูฆ่าเขาเอง ลูกมาฆ่าลูกกูทำไมไอ้ไม้มึงต้องตื่น ผมอยากทำทุกอย่างที่พี่ชายของผมไม่ทันได้ทำครับ นี่ของขวัญเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของพวกเรา พี่สาวเธอครูสุธิรักษ์ฆ่านักเรียนโรงเรียนนี้ตาย พวกเรารู้ประวัติของเธอหมดแล้วล่ะ ไม่ว่าใครจะว่ายังไง หนูไม่จำเป็นจะต้องยอมรับคำต่อว่าของใครทั้งนั้น มึงรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าของขวัญจะย้ายมาเรียนที่เนี่ย น้องเราไม่ได้ฆ่าใครตายนะเว้ยทำไมไอ้ภูเขามันต้องทำให้คนรอบข้างลำบากใจขนาดนี้ด้วยวะ น้ำไม่ใช่อะไรมาตบผมอ่ะคือครอบครัวน้ำเป็นฆาตกรไง มีอะไรก็ลงที่หนู จะได้จบกันสักทีไง เฮ้ยเขา พลูก็เป็นเหมือนพี่ชายของพวกเขาอีกคนนะฝากดูน้องด้วยนะ ถ้าแกทำร้ายของขวัญอีก เราก็ไม่ใช่พี่น้องกัน ต้องทำถึงแค่ไหนเหรอถึงจะพอใจอ่ะพี่เขา ที่ห้องสมุดมีหนังสือนิยายอยู่เล่มหนึ่งพี่ไม่รู้ว่ามันจะยังอยู่ที่เดิมไหม เธอจะอยากได้หนังสือเล่มนั้นไปทำไม ทำไมพี่สาวถึงต้องอยากได้มันด้วย แล้วทำแบบนี้ไหม นับจากนี้เราสองคนก็ต่างคนต่างอยู่ เรื่องของเมื่อวานอะเดี๋ยวมันก็จบไป แต่เรื่องเมื่อวานอะไม่ใช่เรื่องที่พี่อยากให้มันจบไปนะ มันพาลูกไปไหน ลูกไปไว้ใจคนแบบนี้ได้ยังไง ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าอย่าให้ลูกชายเธอมายุ่งกับลูกสาวฉันอีก ลูกจะรักใครก็ได้ ให้อภัยใครก็ได้ แต่ไม่ใช่บ้านนี้ไม่ใช่ครอบครัวนี้ เพราะอะไร พรุ่งนี้เราจะย้ายออกไปจากที่นี่ เพราะหนูให้อภัยพี่ภูเขาใช่ไหม หนูจะไม่ยอมให้ความผูกพันของพวกหนูพังเหมือนพวกน้าพวกพ่อหรอก มึงกำลังรักของขวัญใช่ไหม ใช่ ถ้ารักจริงก็ต้องพิสูจน์ให้เห็น เพราะพี่จะแทนที่แกได้ตลอดเวลา คงเพราะเราโตมาด้วยกัน ทุกอย่างแม่งเลยยากแบบเนี้ย ที่มันยากอะเพราะเราโตมาไม่เหมือนกันไง เรื่องมันก็อยู่ในหนังม้วนเดิม มีแค่ตัวเรา ว่าจะหมุนให้เรื่องมันเดินไปข้างหน้า หรือจะหมุนให้มันย้อนกลับมาหาตัวเราเอง แต่สุดท้ายเรื่องที่เราได้เจอทั้งหมดมันก็จะกลับไปรวมกันอยู่ในหนังแค่ม้วนเดียวนั่นแหละลูก